ASMR กินสมอง กินได้คือ นั่นสิให้นมลูกด้วย เอากินก่อนเลย เอาดี ให้มัน ๆเหนียว นี่ ว่ะ คริส1 2 3รสชาติเป็นไง มันหวานหวาน บอกแล้วกินสมองน่ะมันอร่อย กินเยอะๆจะได้ฉลาดนะ เหนียวอ่ะ เหนียวมากดูดิ ดูดิ อื้อหือสมองน่ากินมาก นี่คือสมองพวกฉันเป็นฮาโลวีน